วัสดีครับคลิปนี้ไม่กรีดยางตามเคยครับผมฝนตกไม่ค่อยได้กรีดมาสูงแนวหัวโนเลยที่กรีดอะไรง่ายครับผมต้มตัวต่อไปครับตัวนี้หนาตำแล้วขึ้นหนาเตรียมพร้อมไว้แล้วครับขึ้นหนาไหม้ไว้แล้วครับแต่ว่ายางก็เลยออกก็ยางออกแค่โอ้แขนครับจุดที่สามปล่อยใจโอ้ขึ้นใจครับสวยขึ้นใจนะพวกยังไงน้ำไม่ใกล้กล้องน้ำซุ่มใส่หนึ่งสียางยางหยุดหลายวันครับพายุเขาเป็นอาทิตย์หรอร่างเห็นแดดอันนี้ขึ้นหนาไว้แล้วครับเปิดหนาไว้อันนี้ที่สองใส่ก่อนนี่ที่สามคอยใส่ถั่วยางครับตัวนั้นไหลแล้วนั่นหลังใส่ที่ขี่แบบตากเข้าไปสวัสดออกมาแบบนี้นะครับผมยังท่านเลยหมดหนาดำอยู่หลายวันขนาดจีดออกหนาๆยางก็ไหลดีครับข้นดีหนาตั้มแล้วผมขึ้นหนาไปเลยแต่ว่าท่านที่สามคอยใส่ถ้วยครับที่สองออกท่านไม่ดีเลยเดี๋ยวนี้กำลังปลายฝนต้นหนาวยางกำลังเริ่มออกครับยางกำลังไหลน้ำพยายามเปลือกไม้เย็นมันตกลงใส่ในถ้วยนะครับเอาไปซื้อเลยต้องเห็นมันสะอาดต้องกระชือเป็นบางร้านนะครับผมตัวนี้ก็เป็นหนาไม้เลยครับที่เป็นหนาไม้ก็เลี้ยงเหมือนเก่าเลยครับจางนี้เลี้ยงมันโตเต็มมาประมาณคืบเลยละครับตัวหนึ่งแบ่งซ้ำหนา
ไหลดีครับยางหนาตำเนี่ยว่าจะพึ่งวิธีกรีดเป็นหนาไม้มีหนึ่งมีสองจะพึ่งขอเลยครับผมคอยขยับไปเรื่อยๆถ้ามันจะบาดครับสำหรับคลิปนี้ขอมาจบไปต้นนี้ครับผมคลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ